ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนาะเส้นเล็กต้มยำกากหมูแถวปฐวิกรร้านประจำอันนี้เขาเก็บร้านแล้ว2 ทุ่มพอดีเราไปซื้อของแล้วมาดึกไงเขากำลังเก็บร้านอยู่เลยอันนี้มีหมูชิ้นเนาะเส้นเล็กต้มยำกากหมูคือแบบเขาปรุงมาให้โอเลยนะไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยรสโอเลยแล้วก็มีลูกชิ้นหมูสับเป็นชิ้นเนาะหมูสับเขาให้ไปตั้ง3 ชิ้นน่ะดูดิไม่เยอะกากหมูมันชูรสมากเลยกากหมูอ่ะลูกชิ้นก็ให้มา3 ลูกร้านอยู่แถวปฐวิกรเนาะตลาดปฐวิกรตรงติดริมถนนเลยอ่ะชาติโอคนทานเยอะเนี่ยน้ำเขารสชาติเข้มข้นมากเลยอ่ะแต่เราชอบทานอย่างนี้นะตักใส่ช้อนแล้วก็ซดไปกับด้วย